เป็นเวลาเนิ่นนานมากกว่า500ปีในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยที่พืชชนิดนี้นิยมปลูกอย่างแพร่หลายในพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นของป่าที่มีต้นไม้ใหญ่คอยเป็นเสมือนหลังคากันแดดกันฝนและให้ปริมาณแสงที่พอเหมาะในการสังเคราะห์แสงเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีและเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงความเป็นอยู่ของผู้คนในอดีตจนถึงปัจจุบันและเป็นเหมือนจดหมายเหตุที่เล่าถึงการใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยก่อนผ่านการบอกเล่าจากความทรงจำของผู้คนยุคนั้นที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้สร้างผลผลิตกับสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าชาป่าหรือต้นชาใบเมี่ยงในหมู่บ้านที่เป็นหนึ่งในสถานที่ของการเพาะปลูกต้นชาภายใต้ร่มเงาของพื้นป่าใหญ่หมู่บ้านป่าเมี่ยงอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับถ้าจะเปรียบความงามของบุปผาที่เป็นเหมือนราชินีความงามแห่งหน้าหนาวก็คงจะเป็นดอกพญาเสือโคร่งที่เบ่งบานโชว์ความงามได้ราวๆไม่เกิน2 สัปดาห์แต่ถ้าเป็นตัวแทนความงามที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนถ่ายจากฤดูหนาวมาสู่ฤดูร้อนช่วงต้นเดือนมีนาคมก็น่าจะเป็นดอกเสี้ยวหรือดอกชงโคป่าที่จะเบ่งบานทั่วผืนป่าราวๆร่วมเกือบ1 เดือนหนึ่งในสถานที่ที่เบ่งบานและอยู่กันเยอะก็น่าจะเป็นที่หมู่บ้านป่าเมี่ยงในจังหวัดลำปางและไม่ใช่แต่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่สามารถชื่นชมได้แค่ความงามแต่ยังสามารถนำมาทำเป็นอาหารหรือของกินเล่นที่จะหากินได้เฉพาะช่วงหน้าร้อนราวๆ1 เดือนเท่านั้นแต่นั่นก็เป็นแค่เรื่องราวสั้นๆที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอก ครับอันนี้จะได้กลิ่นเฉพาะช่วงหน้าร้อนแค่นั้นนะแม่เนาะเจ้ามีเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะครับดอกเซี่ยวนะครับอยู่มานี่มากัน200 กว่าปีแล้วนะครับจะเป็นแบบคนเมืองก็ได้100 กว่าปีละจะเป็นแบบคนเมืองเนี่ยเนาะเพิ่นขึ้นมาอยู่กันนะครับนั่นเป็นแต่คนชนเผ่าอ๋อครับ
เป็นบ้านที่อยู่บนภูเขาแต่เป็นคนเมืองนะครับ แต่ก่อนไปยังใหม่จ้ายังเตียวเอา เตียวเอาจากหมู่บ้านตอนนั้นอายุ10 ปลายประมาณ18 19ไปยังใหม่ต้องเตียวเอา ก็คือแม่เดินจากบ้านป่าเมี่ยงเนี่ยนะครับ ไปถึงแม่ออนอ่ะ โอ้ ไปขึ้นรถคนอ่ะ กี่วันครับแม่ เกิงวันเตียวถ้าขยันเตียวเกิงวัน เดินขึ้นดอยลงดอยไปตั้งแม่กระปองเนี่ยนะครับพูดถึงใบเมี่ยงนี่คือสมัยก่อนบ้านป่าเมี่ยงนี่คือเขาทำเป็น เมียงส้มอ่ะ เมี่ยงส้ม ก็ชิมก่อนก็ชิมของ เคยครับ ที่เขาเรียกว่าชาป่าอย่างนี้เหรอไหม แม่นซาเสียยอดอ่อนเอาแป่งซา ครับ ตัดแต่งจริงมันจะออกเอา2-3 ใบเนี่ย1 ลี 2 ใบที่ผานัดพบหน้าหมู่บ้านในอดีตจะเป็นผาสูงซึ่งชาวบ้านจะใช้เป็นจุดพบเจอระหว่างพ่อค้าที่มารับซื้อเมี่ยงหรือมารอญาติที่เดินทางมาหาที่หมู่บ้านโดยมีวัวกับม้าเป็นพาหนะในการเดินทางและขนสัมภาระรวมถึงขนใบเมี่ยงออกจากสวนในป่าในการลำเลียงออกไปขายยังนอกหมู่บ้านสัตว์2 สายพันธุ์นี้สำหรับชาวบ้านจะให้ความเคารพนับถือและถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณที่จำเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตในสมัยก่อนขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ โดยมีต้นน้ำที่ผุดออกจากดินอยู่ลึกเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านสายน้ำที่ไหลช้าๆและสายราวกับกระจกและไม่เคยแห้งจากป่าแห่งนี้จึงเป็นแหล่งทำเลชั้นดีในการทำสวนเมี่ยงภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ยิ่งเดินเข้าไปในป่าลึกธรรมชาติก็ยิ่งสวยงามชาวบ้านนอกจากจะนับถือเรื่องผีปู่ย่าแล้วยังมีความเชื่อเรื่องนางไม้ที่ทำให้ผมนึกได้ว่าพ่อชวนชาวบ้านในหมู่บ้านที่ผมรู้จักเป็นคนแรกๆเมื่อครั้งที่มาหมู่บ้านแห่งนี้เป็นครั้งแรกพ่อชวนเล่าให้ผมฟังว่าในป่าจะมีนางไม้ที่ชาวบ้านให้ความเคารพและเชื่อว่าจะคอยดูแลปกป้องผืนป่าและคนในหมู่บ้านที่เข้าป่าไปทำสวนทำให้อยู่ๆผมก็มีความรู้สึกว่าไม่ควรจะเข้าไปลึกมากกว่านี้แล้วหันหลังเดินกลับออกมาอย่างครับว่าเปิ้นบนไว้นางใหม่ คือต้นนี้มีนางไม้นะ มีนางใหม่ เปิ้นเลยบนไว้บนเธอมาขอมาอยู่ครับเรื่องเป็นไงขอเป็นเอาแล้วก็ครับขอเป็นเอาขอเนี่ยก็คือมีก็ถวายจนหยุดวัดอันนี้ทั้งปลูกทั้งกินเหรอครับพ่ออ๋อมะเขือเครือนะครับ มะเขือเครือนี่อย่างเงี้ย ครับที่บ้านข้างลำธารหลังหมู่บ้านผมเจอกับพ่อปัญญาที่กำลังทำแปลงเกษตรเล็กๆที่ข้างลำธารพ่อปัญญาเล่าให้ผมฟังว่าสมัยเด็กๆต้องช่วยที่บ้านทำสวนเมี่ยง
และช่วยขนใส่หลังม้าหลังวัวออกไปรอพ่อค้ามารับซื้อที่หน้าหมู่บ้าน แต่ก่อนนี้ไปมาลำบากนะพ่อเนาะครับ สัญลักษณ์หัวตามก็ ครับ นั่นนะ คือพ่อทันสมัยนั้นเลยเนาะ อืม ทางเปิ้นท้องว่าเอาใส่กล้วยก็ครับ แล้วใส่ปุ๋ย ไปขายที่ไหนแม่กำปองอะครับ ไปเก็บมาวันสองวันก่อนแล้วมันนึ่ง อืม มันซุกตัวตะโพดลงมัดเป็นอะไรเป็น อื แล้ว ม ก็โอกาสซื้อ ครับ เราไปเป็นมัดฝังเป้เลยนะครับ มัดเอาถุงยางของห้องเลยมัดฝังเป้ไว้15 วันหรือ20 วันเปิดขาย อ๋อแต่ก่อนนี่คือแบบเมี่ยงนี่เป็นสิ่งที่แบบช่วยให้มีกลิ่นมีใจสมัยก่อนแล้วเนาะ อยู่ก็นี่แล้ว ครับ เดี๋ยวมันมีกาแฟเพิ่มได้นี่ เดี๋ยวนี้ไม่มีกาแฟเพิ่มมันทำให้มีรายได้เยอะกว่าเดิมเลยนะ เป็นได้หมดไปเห็นกาแฟ แถวนี้โลเท่าใดครับกาแฟ กาแฟที่โครงการหลวงเขาก็โมตีของมาสื่อดีกิโล180 โอ้ แห้งๆเลย โล180ก่อน อืม โอ้ยังไม่ได้นักว่ะ กาแฟดำกาแฟตีบอก แล้วสมัยก่อนอย่างปลาเมี่ยงไปขายที่ไหนที่แม่กำปองกะครับ เขาขายเกสรเขาขายตลาดลำปางหมดก้า ลงไปทางแจ้ซ้อน เออ โอ้แล้วจากแจ้ซ้อนเข้าไปลำปาง รถปลาเมียงกลางก็ถัง เป็นเกือบจากนี้ไปเป็น100 โลนะพ่อนะ อืม แล้วสมัยก่อนนี่ทางมันไม่ค่อยดีเหมือนตอนนี้เนาะ นะ โอ้โห วันนี้ใช้มากเป็นคล้ายๆให้ผมกล้าบ้านนี่ ครับเปิ้นมารับซื้ออะครับ ผมกล้าครับ4 ต่อเป็นเอาไปหนังใช้รถไปขาย ตรงที่ผานัดพบนี่มั้งก่อ นะ ประมาณว่าใครจะขายเมี่ยงคือขนเมี่ยงไปรอที่ผานัดพบดีเนาะครับ อืม อ๋อ เป็นมาอยู่มาไปขายไปรับซื้อนี่เนาะ ครับ ต้องเขาใช้มากใช้งัวตามที่มันเป็น อืม โอ้ตุกเนี่ย สมัยก่อนนี่ตุกเนาะ เนี่ย กว่าจะได้เข้าแต่ละกระสอบนี่เหมือนจะง่ายเนาะพ่อเนาะ เมียงไปขายแล้วซื้อเมียงซื้อเข้าใส่อัวใส่อย่างต่างติ๊กหน้ามัน ซื้อข้าวสารจิ้นหมูกะปิน้ำปลาอะไรอย่างพวกนี้เนาะ ซื้อมาหมด คือลงไปทีเดียวนี่ต้องอยู่ได้ให้เป็นเดือนเลยเนาะครับ กาเป็นบ่ มันมี หันกันมันแล้ว โอ้ง่ายถ้าสมัยก่อนถ้ามามีเมี่ยงนี่ก็มามีทุกวันนี้นะพี่เนาะลูกนะครับพ่อ วันเดียวคนอย่างเมียงนี่หน่อย อืม คนหนุ่มผมเนี่ยเลย แม่นครับ นี่ก็คนอย่างก่อนนี่ สุมาพ่ออายุเท่าใดละปีนี้ 70 โอ้70ผมนึกว่าพ่ออย่างมันหนุ่มอยู่ หนุ่มอยู่นะครับ ได้ปีนี้ 70ปีนี้ครับ เจ็ด พ่อชื่อพ่ออย่างครับ คนนั้นปัญญา พ่อนานปัญญา คนนั้นปัญญาอดผล อ๋อพ่อนานปัญญานะครับ เป็นมคทายก ผมว่าละมีนานนี่คือมกทายกวัดเนี่ยนะครับอ๋อครับ วันเดียวออกไปละให้คนในเป็น แต่ก่อนถ้าแบบมีงานวัดนำสวดอย่างนี้พ่อนำสวดเลยเนาะครับ โอ้ เป็นนาน หนังเก้ากะหนังเก้ามูกะ ครับผมที่วัดป่าเมียงเนี่ยนะครับ ไปทางบ้านก็เป็นหนังหูสังเลย อืมแสดงว่าคนหมักเก่าคนสมัยก่อนนี่มีชีวิตนี่ก็ไม่ใช่ว่าสุขสบายเนาะพ่อ บ้านทรงเก่าในหมู่บ้านป่าเมี่ยงมีหลายหลัง แต่ละหลังแสดงถึงฝีมือการสร้างบ้านของช่างสมัยก่อน หรือคนพื้นเมืองมักจะเรียกว่าสลา ที่เหล่าช่างจะมีความบรรจงในการทำบ้านแต่ละส่วน อย่างประณีตและใช้ภูมิปัญญาที่ได้รับมาในการสร้างบ้านแต่ละหลัง ได้แข็งแรงทนทาน เช่นเดียวกับบ้านหลังนี้ของแม่ทรายคำที่ประตูบ้านถูกออกแบบมาอย่างดี แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน กับประตูไม้หน้ากว้าง1 ศอก ยาวเกือบ2 วา เปิดปิดแบบพับสลับไปมา นับเป็นการออกแบบที่นานวันจะหาดูได้ยากกับบ้านทรงสมัยเก่า และที่สำคัญบ้านหลังนี้ของแม่ทรายคำยังเป็นที่หมักทำเมี่ยงส้มส่งออกขาย แม้จะไม่มากเหมือนสมัยก่อน แต่การทำเมี่ยงส้มของที่นี่ก็ยังเป็นที่ต้องการของลูกค้าที่เป็นขาประจำของแม่ทรายคำ เดี๋ยวนี้เหลือ2 ตีเจ้ามีเจ้าใหญ่ครับ อัน
ปลาเนี่ยเจ้าอ๋อแล้วที่นี่ล่ะครับเป็นสาธิตเหรอครับ อันนี้เปิ่นไปศูนย์เรียนรู้เจ้าแต่ว่าคือเปิ่นทำแบบว่าโฮมเมดอะเจ้าทำแบบเล็ก ครับ ๆเจ้าไม่ได้ค่ะ อันนี้แม่เพิ่งทำเสร็จเพิ่งเปิ้นเรียกเปิ้นท้องว่าอย่างมัดเนี่ยนะครับ เจ้ามัก นี่มักมันลูก เจ้าเมี่ยงนี่มันสามารถคือหลายเดือนเหมือนกันนะเจ้าคือมันล้ำที่เป็นแม่งส้มที่เป็นอมกันนี่ใจเวลา4 เดือน6 เดือนนะเจ้า โอ้ครึ่งปีกว่าจะได้กินนะ เจ้ามันจะเป็นแม่งส้มล้ำ เมี่ยงส้ม จ้ะ แล้วถ้าเมี่ยงที่เป็นใบชาเหรอค เนี่ รั ย บ ลูก อันเนี้ยเจ้าอันเดียวกั อันนี้มัน เจ้า อ๋อครับ นี่ใบขนาดกลางเขาทำเมี่ยงใบ3 ใบแหลกเขาทำชา อย่างไรก็ครับแม่ กี่เดือนก็จะปะนี่ อันนี้ใบขนาดกลางนะลูกเอามาทำเป็นเมี่ยง ครับ ถ้า3 ใบแหลกเอาทำชาดีวางหน้าบ้าน แล้วแกจัดไปทำหมอนใบชา อืมครับ อันนี้ประมาณ3 เดือนลูกถ้าเมี่ยงอ่อนอินจะกินได้ แต่ถ้าเป็นเมี่ยงแก่เนี่ยต้องมักเมินถึง5-6 เดือน เอาไง แต่หมดไปแล้วอะพูดถึงไปได้จะน แล้วเมี่ยงที่เป็นชานี่แหละครับไอ้ ตีใส่ถุงค่ะตีเกลือ อ๋อ ชาอาสามน่ะนะครับ นะนี่ใบขนาดกลางคือเป็นเมี่ยง คือใบที่มีอายุขึ้นมานิดนึงเนี่ยครับ จ้ะ ก็จะเป็นใบเมี่ยงแต่ถ้า ถ้าอันสามใบแรกเขาไปทำเป็นชา อืมครับ มันจะซัดล่ามไขมันในเลือดได้ดีอะลูก ครับ แต่ถ้าแกจัดเอาไปทำหมอน อันนี้ก่อนจะเอามามัดรวมนี่เปิ้ลต้องเอาไปนึ่งก่อนฮะ ไว้นึ่งก่อนลูก นึ่งก่อนนะครับ นึ่งแล้วเอามามัดเป็นกำอย่างเงี้ยนะครับ ผม จ้ะแล้วมามัด เดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่คนเฒ่าคนแก่เปิ้ลทำกันนะครับ ในหมู่บ้านเนี่ยครับ จ้ะนี่คนแก่อ่อนก็ออกไปทำงานท่องแล้วกันไปทำงานที่อื่น สุดท้ายแม่ชื่ออย่างแม่อย่างครับ ใส่ค แม่สายคำอ๋อบ้านอยู่ติดกับบ้านแม่แหวนนะครับ ำจ้ะ ในสมัยก่อนมีผู้คนต่างถิ่นมากมายที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านป่าเมี่ยงหนึ่งในนั้นคือแม่เดือนเป็นชาวจังหวัดแพร่ที่ได้แต่งงานและเข้ามาเป็นสะใภ้ในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่อายุ 20 ปีและได้เริ่มเข้าสวนทำเมี่ยงตั้งแต่หลังแต่งงานแม่เดือนเล่าให้ผมฟังว่าแต่ก่อนคนที่นี่จะตื่นกันแต่เช้าเข้าสวนเก็บเมี่ยงกันและจะไปเจอหน้ากันคุยกันในป่ามากกว่าที่จะเจอกันในหมู่บ้านเสียอีกเป็นบรรยากาศที่คลึกคลื้นของชาวสวนทำเมี่ยงในยุคนั้น แต่คำว่าป่าเมี่ยงนี่ก็มาจากที่นี่เพิ่นปลูกเมี่ยงกันเนี่ยนะครับ เมียงหมอเจนก่อเจนแม่ก็มาจ้าเนาะ ครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตายายนะครับ อันนี้มานี่พอได้เก็บเมียงมาถึงก็ได้เก็บเมียง ประเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นแป้งเป็นพวกกูกาแฟเนาะเสริมเนาะ ครับ เป็นกูเป็นของไอ้นี่มันเสริมอาหารนี่เป็นของเสริมเนาะแต่เมียงนี่ปวดดึงทำบัตรละก็ฮะเพราะว่า คือแต่ก่อนนี่ มันจะตอนนะมาก่อนอย่าไปต้นพี่เพ่นะครับ ต้นใหญ่เนาะเดี๋ยวมันจะตอนเนี้ย คือเตี้ย เป็นภูมิเนี้ยเนี่ยเก็บแบบเนี้ยแบบง่าย ๆครับ แต่ ๆก่อนนี้ต้องเอาใหม่มากลายขึ้นโอ้ ครับ นั่นอายุหมอกสาวๆไก่30 แต่อู้ถึงแต่ก่อนเมี่ยงนี่เป็นเหมือนแบบสิ่งที่แบบถ้ามันมีเมี่ยงก็มันมีหมู่บ้านที่นี่นะครับ เป็นเอ๊ะ ผมมาที่นี่นะหลายรอบแล้ว แต่ผมชอบแบบบรรยากาศบ้านเป็นบ้านแบบเก่าๆบ้านชาวบ้านจริงๆเนาะ ก็จะมีเรือก็มาถึงร้อยนะหมอกก็ใหญ่ไม่ใหญ่ แต่ผมสังเกตผมมานี่หลายรอบแล้วนะครับ คือแต่ละบ้านนี่มันมีบ้านเนี่ยติดแอร์เลยเนาะ บะหมี่ ยกเว้นแต่แถว ยังบ่ได้พัดลมเลยเจ้าหนาวอะดูสิ ขนาดแม้แต่ที่โฮมสเตย์นี่เพิ่นก็ติดไว้แต่คงไม่ได้ใช้เนาะ ใช่ ถ้าผมดูตามบ้านเนี่ยปกตินี่ผมไปที่ไหนนะอย่างถ้าอยู่ในเมืองนี่ต้องมีแบบแอร์อยู่หน้าบ้าน อัน นะ นี้บะหมี่เจ้าอันนี้บ้าน ครั ล บ มตัวกับบ่ได้เลย ขนาดหน้าร้อนนี่ยังเย็นเนาะข้างบนนะ ใช่ครับอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นฝนเป็นลมจะได้มู่หนาวนะเอาเช่นยามันหนุ่ม อันนี้ขนาดหน้าร้อนมีนาแล้วนะครับ น้องหนุ่มผ้าอยู่นะ แม่นนะครับ น้องหนุ่มผ้าอยู่น้ำเนี่ยเขาไปเล่นมาเกินครึ่งชั่วโมงนี่เขาอยู่ไปได้แล้วเขาหนาว ครับก็ตอนแรกผมกะมาเล่นน้ำที่เนี่ยแม่ เอาข้าวผมมาลง มันเย็น นี่สงกรารนี่นะเขาจะไปแอวเนาะไปดำหัวหมูอุ้ยกันเนาะมันจะอยู่ได้กับประมาณ10 หลังนั่นทนขนาดนั้นเด้อ ครับ นั่นเริ่มหนาวแล้วเขาบอกว่า ชาวสวนทำเมี่ยงนิยมเคี้ยวเมี่ยงในการทำงาน เพราะมีความเชื่อว่าเมี่ยงช่วยให้มีกำลังวังชาในการทำงาน
ไม่เหน็ดเหนื่อยแก้กระหายและเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืนนานดังเช่นบ้านหลังนี้ของแม่ดำซึ่งแม่ดำมีอายุมากกว่า100 ปีและมีอายุมากที่สุดในหมู่บ้านซึ่งปัจจุบันแม่ดำได้เสียไปนานแล้วเหลือเพียงลูกหลานที่บอกเล่าถึงความแข็งแรงของแม่ดำที่ทำงานเป็นชาวสวนเมี่ยงอย่างขยันขันแข็งตั้งแต่สมัยยังเด็กชื่ออย่างก็ครับแม่ดำอ๋อที่คือผมดูเกียคือยายเจ้าของเนี่ยนะ100 ตะไดก็ครับ100 กว่าเลยนะโอ้เป็นอายุยืนขนาดนะครับนี่แสดงว่าเหตุผลที่คนอายุยืนคือสภาพแวดล้อมหมู่บ้านเป็นอากาศดีเลยก็เปิ้นกินพักกินไม้อย่างพวกนี้เนาะเหมือนยาบำรุงนะเลยอายุเยอะอายุยืนเนี่ยนะครับจังหวัดอำเภอจังหวัดอำเภอ ผมอยู่เชียงใหม่แม่ริมครับแม่ อ๋อแม่ลิ้นนี่บัดได้ อันนี้เป็นห้องน้ำเชื่อมสัมพันธ์ทำไมตรีนะถ้าแม่คือผมจะขอรับไว้ครับยังก็เล่าที่แม่จะคุณหลับหอกหลับหอกกินกันละลูก หมอครับแม่ กับหลับหอกกันเนาะการเก็บใบเมี่ยงเพื่อความสะดวกชาวบ้านจะใช้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการเก็บและเพื่อให้ยอดที่จะแตกออกมาใหม่สวยงามโดยเครื่องมือชนิดนี้จะคล้ายแหวนสวมที่นิ้วและมีใบมีดโกนติดอยู่ที่อุปกรณ์ที่ชาวสวนคิดค้นกันขึ้นมาเองและเรียกอุปกรณ์ชนิดที่ว่าปอบไปย่ำลูกนะอีกะเลีย ไหนครับ นี่นะก็นี่ถ้าใส่เยอะมันจะ ยอดอ่อนของต้นเมี่ยงตามคำบอกเล่าของชาวบ้านบอกว่ายอดอ่อน3 ใบแรกจะนำไปทำเป็นชาตักแห้งส่งออกขายขนาดโตขึ้นมาอีกหน่อยจะนำมามัดรวมกันแล้วนำไปหมักทำเมี่ยงส้มส่วนยอดแก่จะเอามาทำเป็นหมอนใบชาไว้หนุนนอนช่วยเรื่องของระบบหายใจและส่วนสุดท้ายที่มีขนาดไม่แก่ไม่อ่อนมากเกินไปจะนำมาทำเป็นเมนูอาหารชื่อว่ายำใบเมี่ยงโดยนิยมจะเอามายำรวมกับปลากระป๋องโดยมีหอมแดงหอมหัวใหญ่พริกขี้หนูมะนาวมะเขือส้มคลุกเคล้าผสมลงไปปิดท้ายด้วยการโรยด้วยหอมแดงเจียวและของกินเล่นยอดนิยมของคนเหนือนั่นคือแคบหมูแม้ปัจจุบันการทำเมี่ยงในหมู่บ้านจะลดน้อยลงเนื่องด้วยคนทำเมี่ยงเข้าสู่ช่วงผู้สูงวัยกันเป็นส่วนใหญ่ประกอบกับคนหนุ่มสาวนิยมไปทำงานและตั้งครอบครัวใหม่นอกหมู่บ้านทำให้เมี่ยงเริ่มออกสู่ตลาดน้อยลงแต่คนทำเมี่ยงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะดูแลรักษาสิ่งนี้ที่เป็นเหมือนมรดกจากคนรุ่นก่อน
ไว้ให้อยู่คู่กับป่าอันแสนอุดมสมบูรณ์นี้ต่อไปเพราะถือเป็นสิ่งที่ล้ำค่าของชาวบ้านเพราะถ้าไม่มีเมี่ยงก็คงไม่มีหมู่บ้านแห่งนี้ที่เป็นเหมือนสถานที่ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตกับเรื่องราวที่อาจเป็นแค่เรื่องเล่าที่เริ่มหายไปตามกาลเวลาเหลือไว้แค่ความทรงจำที่มีความสุขทุกครั้งเมื่อได้หวนคิดย้อนกลับไปจากปากผู้เล่าและผู้รับฟังกับหมู่บ้านถ้าจะมีใครสักคนถามผมว่ามีที่ไหนที่มีอากาศดีตลอดทั้งปีและผู้คนในหมู่บ้านที่น่ารักและใจดีผมจะตอบแบบไม่ลังเลที่จะคิดนานและตอบกลับไปว่าที่แห่งนั้นคือหมู่บ้านป่าเมี่ยงจังหวัดลำปางครับ